ครับพบกันนะเจี๊ยบฮะจะช่องเด็กฟันฟิชชิ่งไทยแลนด์นะฮะวันนี้มาตกปลาช่อนนะฮะที่บ่อตีฟิชชิ่งเป็นบ่อตกปลารวมค่าคันเบ็ด90 บาทครับเดี๋ยววันนี้รอดูแล้วกันว่าจะได้สักกี่ตัวก่อนที่จะไปรับชมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องด้วยครับอืมอืมอืมตัวแรกมาแล้วโอ้ยเรียบร้อยตัวแรกครับหยุดวะว้าวตัวที่สองเรียบร้อยตัวที่สองปะบูคุดเอาคุดดูอะไรวะ
โอ้ยถอนแล้วอืมโอ้ยเรียบร้อยตัวที่สามโอ้อุ้ยอุ้ยอืมอืม
โอ้ยหลุดพอดีเรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อยตัวที่ห้าอ้ายอืมเอ้าอะไรวะนี่ปลาช่อนวันนี้บุฟเฟ่90 บาทฟาเก็ตเอ้ยบุฟเฟ่90 บาทนี่ได้ประมาณนี้ฮะโอ้ยใจเย็นนี่ได้ประมาณนี้โอ้รวยครับรวยครับ